ลอนไดอารี่ล่าท้าตำนานทั่วไทยไปกับน้ำมันเครื่องอีเดมิสึในบรรยากาศที่เย็นสบายโอบล้อมไปด้วยภูเขามีหมู่บ้านแห่งหนึ่งเป็นชุมชนกะเหรี่ยงที่อาศัยอยู่ตามไหล่เขาแม่เฒ่าสู่เป็นหมอร่างทรงและหมอยาที่คอยช่วยเหลือผู้คนอยู่ตลอดจึงเป็นที่นับถือของชาวบ้านเป็นอย่างมากแกอาศัยอยู่กับหลานสาวเพียง2 คนนั่นก็คือฟองสาวน้อยหน้าตาน่ารักที่กำลังสารวนกับการเตรียมของเพื่อเดินทางเข้าป่าวันนี้ฟองต้องออกไปหาสมุนไพรมาเพิ่มเพราะก่อนหน้านั้นมีไข้ป่าระบาดแม่เฒ่าซูที่เป็นหมอยาประจำหมู่บ้านได้ใช้สมุนไพรเหล่านี้ช่วยรักษาชาวบ้านจนแทบหมดฟองเอ้ยเอ็งไม่ต้องไปก็ได้นะลูกฝนก็ใกล้จะตกแล้วหนูไปไม่นานหรอกจ้ะแม่เฒ่ายาใกล้จะหมดแล้วถ้าไม่รีบมันจะไม่พอนะจ๊ะฟองพูดเสร็จก็สะพายกึ่งเดินมุ่งหน้าเข้าสู่ชายป่าแม่เฒ่ามองตามหลานสาวจนลับตาด้วยความเป็นห่วงแม้หลานสาวจะเคยเข้าป่าหลายครั้งแล้วแต่ครั้งนี้แม่เฒ่ากลับรู้สึกใจคอไม่ดีเลยเวลาล่วงเลยไปได้สักพักก็มีเสียงของในบ้านตกแตกพอแม่เฒ่าเดินเข้ามาดูปรากฏว่าถาดอาหารที่แกไหว้ผีปู่ย่าตกลงมาแตกกระจายแกรู้ได้ทันทีว่าต้องเกิดเรื่องไม่ดีกับหลานสาวแน่ๆจึงได้ปิดห้องสวดอ้อนวอนขอให้ผีเจ้าป่าเจ้าเขาคุ้มครองส่างป่าชายหนุ่มวัยรุ่นซึ่งเป็นหลานของผู้เฒ่าจูมองผู้นำหมู่บ้านและหมอผีเขาแอบชอบฟองมานานแล้วแต่ฟองไม่เล่นด้วยเขาเคยให้พ่อเฒ่าไปสู่ขอฟองกับแม่เฒ่าสู่แต่ก็ถูกปฏิเสธครั้งนั้นทำเอาส่างป่าเสียหน้าและผูกใจเจ็บเป็นอย่างมากเขาคิดเสมอว่าสักวันจะต้องหาทางเอาฟองมาเป็นเมียให้ได้ส่างป่าที่มาเดินเล่นกับเพื่อนแถวท้ายหมู่บ้านได้บังเอิญเห็นฟองเดินแบกกึ่งเข้าไปในป่าด้วยความแค้นจากที่เคยโดนหักหน้ามามันจึงคิดแผนการกับเพื่อนทันทีว่าจะสะกดรอยตามเพื่อฉุดฟองมาทำเมียส่างป่าและพักพวกได้สะกดรอยตามไปอย่างเงียบๆทางด้านของฟองเมื่อมาถึงที่หมายก็สารวนอยู่กับการเก็บสมุนไพรจึงไม่ทันได้ระวังตัวจู่ๆก็มีมือมาโอบจากทางด้านหลังและพยายามปิดปากเธอไว้ไม่นานนักเหล่าชายชะกันก็พากันออกมาจากที่ซ่อนวันนี้แหละกูจะเอามึงมาเป็นเมียให้ได้อย่าทำอะไรฉันเลยนะฉันไหว้ล่ะอ่อนวอนไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกเฮ้ยมาช่วยกันจับตัวมันไว้ส่างป่าเริ่มลงมือขืนใจฟองแต่ฟองเองก็พยายามขัดขืนอย่างสุดกำลังแต่ด้วยแรงของหญิงสาวไม่สามารถสู้แรงของผู้ชายได้ฟองจึงใช้กำลังเฮือกสุดท้ายเอาเล็บเกี่ยวไปที่หน้าของส่างป่าเต็มแรงจนมันร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดพลางเอามือจับไปที่ใบหน้าเมื่อเห็นว่าหน้าของตนเองมีเลือดไหลออกมามันจึงโมโหเป็นอย่างมากมันใช้2 มือบีบไปที่คอของฟองอย่างขาดสติพรรคพวกที่เห็นท่าไม่ดีจึงได้เข้ามาห้ามเอาไว้
แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่ทันการฟองได้ขาดใจตายไปเสียแล้วส่างป่าและพรรคพวกตกใจเป็นอย่างมากพวกมันวางแผนกันเพื่อจะอำพรางศพด้วยการเอาไปโยนทิ้งในแม่น้ำที่ห่างไกลออกไปก่อนที่จะพากันรีบกลับเข้าหมู่บ้านยายเท่าสู่นั่งรอหลานด้วยความร้อนใจจนเผลอหลับไปในฝันยายเท่าเห็นฟองหมายืนอยู่ที่หัวบันไดในสภาพที่เนื้อตัวมีรอยแผลยืนร้องไห้แต่ไม่ยอมขึ้นมาบนบ้านยายเท่าถามอะไรไปก็ไม่ยอมตอบทันใดนั้นแกก็สะดุ้งตื่นขึ้นพร้อมกับร้องไห้โฮออกมาเพราะแกรู้ได้ทันทีว่าหลานสาวของแกได้จากไปแล้วที่บ้านของส่างป่ามันและพรรคพวกกำลังนั่งกินเหล้ากันอย่างสนุกสนานโดยไม่รู้สึกผิดแม้แต่น้อยจู่ๆก็มีเพื่อนคนหนึ่งร้องเสียงหลงขึ้นมามันเห็นร่างผีสาวมายืนอยู่ที่ตีนบันไดบ้านส่างป่าและพรรคพวกพากันกระโดดหนีลงจากบ้านแต่กระจายกันไปคนละทิศละทางส่างป่าวิ่งตรงไปที่บ้านของพ่อเฒ่าจูมอเขาโวกเวกโวยวายเสียงดังลั่นหมู่บ้านชาวบ้านต่างพากันแตกตื่นออกมาดูแต่พอเห็นว่าข้างหลังที่ไล่ตามส่างป่ามานานเป็นผีสาวที่ร่างกายบวมเปล่งชาวบ้านก็พากันปิดหน้าต่างหนีกันหมดพ่อเฒ่าที่เห็นเหตุการณ์จึงให้ลูกศิษย์ไปเปิดประตูรับส่างป่าที่กำลังวิ่งหนีหัวซุกหัวซุนทางด้านวิญญาณของฟองที่เข้าเขตบ้านของพ่อเฒ่าไม่ได้จึงยืนกรีดร้องอยู่ที่หน้าบ้านพ่อเฒ่าจับส่างป่ามาเค้นสอบจนรู้ว่าหลานชายของตนไปก่อเรื่องชั่วช้ากับฟองไว้เมื่อพ่อเฒ่ารู้เรื่องทั้งหมดก็ตกใจเป็นอย่างมากจึงได้สั่งให้ส่างป่าอยู่แต่ในบ้านห้ามออกไปไหนเด็ดขาดรุ่งเช้ามีคนพบศพชาย2 คนนอนตายตาเหลือกอยู่ในป่าท้ายหมู่บ้านซึ่งก็คือพวกพ้องของส่างป่านั่นเองตกดึกคืนนั้นชาวบ้านก็ได้ยินเสียงกรีดร้องของหญิงสาวดังระงมไปทั่วทั้งหมู่บ้านจนทำให้ชาวบ้านอยู่กันอย่างหวาดผวาพอรุ่งเช้าชาวบ้านจึงรวมตัวกันไปที่บ้านของพ่อเฒ่าจูมองขอให้ทำพิธีไล่ผีสาวตนนั้นซึ่งชาวบ้านก็ไม่รู้ว่าเป็นใครมีเพียงส่างป่าเท่านั้นที่ดูหวาดระแวงยามพูดถึงผีสาวพ่อเฒ่าจูมองรับปากกับชาวบ้านว่าจะจัดการให้และบอกว่าจะทำพิธีให้ในคืนนี้เลยตกเย็นวันนั้นพ่อเฒ่าจูมองพร้อมลูกศิษย์2 คนได้ออกเดินทางไปที่ป่าท้ายหมู่บ้านแกสั่งให้ส่างป่านำทางไปยังจุดที่ทิ้งศพของฟองแม้จะหวาดกลัวแต่ส่างป่าก็ต้องยอมพาไปแต่โดยดีเมื่อไปถึงจุดที่พวกเขาทิ้งศพฟ้าก็มืดพอดีพ่อเฒ่าได้สั่งให้นำสายสิญจน์มาปักไว้4 มุมพร้อมสวดบริกรรมคาถาเพียงอึดใจเดียวก็มีควันพวยพุ่งขึ้นมาจากแม่น้ำก็เป็นรูปร่างของฟองที่ร่างกำลังขึ้นอืดเต็มที่ส่งกลิ่นเหม็นเน่าคละคลุ้งจนแทบอาเจียน ส่งไอ้ส่างปลามากูจะฆ่ามัน ข้ากลัวแล้วปล่อยข้าไปเถอะ มึงต้องตาย
เสียงหัวเราะของพี่สาวดังขึ้นสนั่นลั่นป่าสวนกับเสียงบริกรรมคาถาของพ่อเฒ่าจูมองที่เร่งจังหวะขึ้นเรื่อยๆพี่สาวยังคงไม่ยอมแพ้แหวกท้องควักไส้ออกมาหลอกหลอนอย่างน่าสยดสยองสร้างป่าที่เห็นแบบนั้นก็เกิดความหวาดกลัวทนความกดดันไม่ไหวจนสติแตกวิ่งฝ่าสายสิญจนจนขาดออกไปตาเฒ่าจูมองเองก็ร้องห้ามหลานชายไว้ไม่ทันแต่ทันใดนั้นฟองก็โผล่ไปดักหน้าและใช้มือบีบคอสางป่าจนแน่นตาเฒ่าเห็นท่าไม่ดีจึงใช้เชือกอาคมตวัดไปที่ร่างของพี่สาวจนร้องลั่นทำให้สางป่าหลุดรอดไปได้อย่างหวุดหวิดพี่สาวกรีดร้องเหมือนจะขาดใจด้วยความเจ็บปวดทรมานตาเฒ่าจูมอได้บอกให้ลูกศิษย์เตรียมกระบอกไม้ไผ่กับมีดหมอเอาไว้แกจะสะกดวิญญาณของฟองเพื่อเอาไปเป็นทาสในขณะที่ทุกคนกำลังสารวนกับการจัดการพี่สาวอยู่นานจู่ๆก็มีน้ำสาดมาจากทางด้านหลังสีของมันแดงฉานกลิ่นเหม็นคาวคละคลุ้งและเหนียวเหนอะหนะตาเฒ่าจูมอร้องเสียงหลงด้วยความเจ็บปวดเพราะนั่นคือเลือดหมาดำที่เชื่อกันว่ามันสามารถล้างอาคมได้ทำให้ผู้ที่มีวิชาอาคมของเสื่อมไปร่างของแม่เฒ่าสู่ค่อยๆเดินออกมาจากความมืดพร้อมกับถังใส่เลือดหมาดำแกเดินตรงมาที่พ่อเฒ่าจูมองจ้องมองมาด้วยสายตาที่อาฆาตแค้น หลานมึงทำระยำอับปรีกับหลานกูฆ่าหลานกูแล้วยังไม่พอตาเฒ่าอย่างมึงยังจะมาจับหลานกูไปเป็นทาสวันนี้พวกมึงทุกตัวจะต้องได้ชดใช้ผีสาวหันไปมองยายเฒ่าด้วยความคิดถึงก่อนจะหันกลับมามองสางปาและพักพวกที่กำลังจะทำลายดวงวิญญาณของเธอโดยกระโจนเข้าไปบีบคอสางปาจนขาดใจตายตาเฒ่าจูมองและคนอื่นๆที่เห็นท่าไม่ดีจึงกำลังคิดจะพากันหนีแต่ทว่ายายเฒ่าสู่ที่ถือมีดปลายแหลมได้วิ่งเข้ามาเสียบไปที่หลังของพ่อเฒ่าจูมองอย่างแรงนี่สำหรับมึงที่ทำกับหลานกู รุ่งเช้าชาวบ้านได้พากันออกตามหาพ่อเฒ่าจูมองและสางป่าเมื่อตามหามาถึงป่าท้ายหมู่บ้านก็พบศพของสางป่าและพ่อเฒ่าจูมองนอนตายใกล้กับแม่น้ำและยังพบศพของฟองลอยอยู่ที่นั่นด้วยชาวบ้านได้ช่วยกันนำศพของทั้งสามกลับไปที่ป่าช้าของหมู่บ้านเพื่อทำพิธีตามศาสนาหลายวันต่อมาหลังจากที่พ่อเฒ่าจูมองตายไปหมู่บ้านแห่งนี้ก็ขาดผู้นำทุกคนในหมู่บ้านจึงลงความเห็นกันและได้มาขอให้แม่เฒ่าสู่ขึ้นมาเป็นผู้นำของหมู่บ้านแห่งนี้แทนติดตามเรื่องหลอนๆตอนต่อไปน้ำมันเครื่องอีเดมิสึจัดให้ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องผีกระเหรี่ยงสาวอาฆาตหวังว่าจะชอบกันนะครับใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชันก็สามารถส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่ทางช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมายและเป็นกำลังใจให้ทีมงาน
ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ